140. How much? 140 baht. Okay. Hello, Becca.
ตัวน้ำต้มแต่ว่ามี27 เวลามันกินอะไรมันไม่เคยเรียกใครหรอกเวลาจะกินอะไรพี่ก็เข้าไหมทำไมพี่จะไม่ชอบอ่ะ เขาไม่มีปากมั้ย เวลามันกินแล้วพูดเยอะแต่ที่เนี่ยมันหายไปจากคนกินแต่หนูเฮ้ยเป็นคนหลอกเราไม่เอาแล้วแพ้เอาไปทำของข้าวเลยถามแม่ค้าด้วยดิพี่แม่ค้าสวยเส้นเล็กเส้นหมี่สั่งได้เลยนะจ๊ะ มาทุกชิ้นมาจะไปไหนอ่ะนี่เอาไม่งอนนะคนนี้ไม่มาเลยนะอร่อยไหมครับ